ฟุตบอล เตะบอลครับ เตะฟุตบอล วันนี้เตะฟุตบอลอีกไหม วันนี้เตะฟุตบอลอีกไหมคะ อันที่แล้วให้เตะฟุตบอลไปแล้วใช่ไหมวันนี้ไม่ใช่เกมเตะฟุตบอลนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นเกมอะไร อันนี้น่าจะเป็นเกมที่เด็กๆเล่นกันแล้วนะคะ แต่รับรองความสนุกเหมือนเดิมนะคะอันนี้เกมอะไรนะจำได้ไหมเอ่ยเกมเปิดอะไรคะเกมเปิดอะไรคะเปิดผ้าม่าน เกมเปิดผ้าม่านสีแดงค่ะ เกมเปิดผ้าม่านนั่นเองในนี้ก็จะมีรูปภาพใช่ไหมคะแล้วครูแนนก็จะค่อยๆเปิดผ้าม่านออกมาหลังจากนั้นก็ให้เด็กๆทายนะคะว่ารูปภาพที่เด็กๆเห็นนั้นเป็นรูปอะไรซึ่งแน่นอนว่ารูปภาพที่เด็กๆเห็นในวันนี้นะคะจะเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นั่นเองพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมเลยค่ะพร้อมตอนนี้ผู้หญิงมี2 คนผู้ชายมี4 คนโอ้โหเดี๋ยวเราจะดูนะว่าไม่ใช่สิผู้หญิงมี3 คนรวมคุณแนนด้วยคุณแนนอยู่ในทีมผู้หญิงโอเคไหมคุณแนนอยู่ทีมผู้หญิงนะคะผู้หญิงมี3 คนผู้ชายมี4 คนเดี๋ยวเราไปดูนะภาพแรกจะเป็นภาพอะไรเอ่ยแรกแทมใช่แวบใช่แวบแวบเอ๊ะให้ดูแค่นี้ก่อนให้เด็กๆดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเพื่อนเข้ามาอีกนะคะเดี๋ยวครูแนนกดรับเพื่อนก่อนนะพรพนาเข้ามานะคะพรพนาครูแนนกำลังให้เล่นเกมเปิดผ้าม่านนะคะให้ทายว่ารูปที่เห็นเป็นรูปอะไรเด็กๆดูซิอันนี้เป็นรูปอะไรเอ่ยเหมือนอะไรคะเหมือนโต๊ะนักเรียนค่ะ เหมือนโต๊ะนักเรียนเองโต๊ะนักเรียนส่วนใหญ่ทำมาจากอะไรที่โรงเรียนเนี่ยโต๊ะนักเรียนส่วนใหญ่ทำมาจากอะไรคะวัสดุที่นำมาทำโต๊ะเรียนทำจากไม้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเปิดอีกนิดนึงเนาะเปิดอีกนิดนึงให้ดูอีกนิดนึงวิเห็นอะไรอีกคะเหมือนมีอะไรด้วยเนี่ยคนเช็ดโต๊ะ มีคน ค่ะ กำลังทำอะไรอยู่มีคนบอกว่ากำลังเช็ดโต๊ะอยู่ใช่หรือเปล่านะเขาเช็ดโต๊ะอยู่หรือเปล่าเหมือนเขาจะแอบถืออะไรอยู่ในมือด้วยเด็กๆเห็นไหมคะเหมือนเขาจะแอบถืออะไรอยู่ในมือด้วยอะไรนะที่เขาถืออยู่ในมือเขาถืออะไรลูกเปิดอีกนิดนึงก็ถืออะไรอยู่ในมือคะเลื่อยค่ะ เลื่อยเขากำลังเลื่อยไม้ใช่ไหมคะ เลื่อยค่ะใช่เขาเป็นช่างอะไรเอ่ยช่างอะไรคะ ช่างไม้ ช่างไม้ถูกต้องเลยนะคะที่เขาถืออยู่ก็คือเลื่อยใช่ไหมคะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานช่างนะคะอันนี้เป็นช่างไม้นะเด็กๆลองเริ่มจะเดาออกแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรภาพที่1เป็นช่างไม้นะต่อไปภาพที่2จะเป็นช่างอะไรเอ่ยมาดูภาพที่2กันนะแง้มค่อยๆแง้มวิเห็นหรือยังคะส่งอาหารหนูเห็นแล้วค่ะคนค่ะ เห็นคนส่งอาหารเหรอใช่หรือเปล่าเดี๋ยวดูดีๆนะเดี๋ยวเปิดอีกนิดนึงใช่หรือเปล่าอุ๊ยอะไรเนี่ยอะไรเอ่ยก๊อกน้ำค่ะ ก๊อกน้ำเขาเป็นช่างอะไรนะมีก๊อกน้ำด้วยเนี่ยมีก๊อกน้ำแล้วมีอะไรอีกนะช่างประกอบปลาค่ะช่างปลานั่นเองเห็นไหมคะกำลังซ่อมท่อน้ำอยู่เลยนี่นะคะเป็นช่างประปานั่นเอง
ภาพที่ 2ผ่านไปต่อไปภาพที่ 3นะคะที่ 3อันนี้เอ๊ะเขาใส่อะไรเนี่ยเอ๊ะที่หน้าเขาใส่อะไรนะ หน้ากากค่ะหน้ากากป้องกันโควิดหรือเปล่านะหน้ากากอะไรคะนี่ หน้ากากกันไฟค่ะ หน้ากากกันไฟครับ กันไฟช่างอะไรลูก ขับกันไฟ ช่างเชื่อมเหล็กนะคะ ช่างโลหะนั่นเองนี่เขากำลังเชื่อมเหล็กอยู่ใช่ไหมคะแต่อันนี้ต้องระมัดระวังเห็นไหมคะเขาต้องมีหน้ากากป้องกันไม่ให้ตรงเนี้ยกระเด็นเข้าตานะคะเพราะอาจจะทำให้ได้รับบาดเจ็บได้ต่อไปอันนี้เป็นช่างโลหะนะคะภาพที่ 4เลยมีทั้งหมด5ภาพนะอุ๊ยอันนี้น่าจะง่าย ช่างทาสี ง่าย ทาสี ใช่หรือเปล่าอันนี้เขาถืออะไรอยู่คะเขาถืออะไรอยู่คะ ทาสี นั่นเองจะใช่หรือเปล่านะ1 2 3อ้าว คุณครูปิด ช่างทาสีแล้วตรงนี้เขาถืออะไรอยู่เนี่ยอันนี้ถังสีอันนี้อะไรคะ คู่กันค่ะ ใช่ผู้การลูกเขาเรียกแปรงทาสีดูในรับเพื่อนก่อนนะเขาเรียกว่าแปรงทาสีนะคะแปรงทาสีต่อไปนะภาพที่ 5ภาพสุดท้ายแล้วข้อนี้จะตอบกันได้ไหมเอ่ยภาพสุดท้ายของวันนี้ภาพสุดท้ายของวันนี้ช่างทาสีไปแล้วคนนี้เป็นช่างอะไรเนี่ยช่างอะไร หมอ มีหมวกด้วยแล้วเหมือนเขาถืออะไรอยู่นะที่แขนของเขามีอะไรเนี่ยสายอะไรม้วนอยู่ที่แขน ช่างสายไฟ สวัสดีค่ะ เพราะว่าเห็นสายไฟใช่ไหมคะช่างไฟฟ้านั่นเองเก่งมากเอาตัวมือให้ตัวเองหน่อยเยี่ยมเลยนะคะเดี๋ยวเหมือนเดิมวันนี้นะแข่งกันเล่นเกมเดี๋ยวถ้าใครตอบผิดวันนี้เราจะให้เต้นดีไหมครั้งที่แล้วเหมือนเราจะเต้นไก่ย่างไปแล้วเลยวันนี้เต้นเพลงอะไรดีคะวันนี้เต้นอะไรดีเอาเพลงอะไรดีนะเพลงอะไรดีวันนี้วันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสวัสดีค่ะคุณครู ช่างสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเมื่อกี้คุณครูแนนพาเล่นเกมไปแล้วนะคะเกมก็จะเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั่นเองนั่นก็คือเรื่องความหมายและประเภทของงานช่างนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยความหมายและประเภทของงานช่างก่อนอื่นเด็กๆต้องไปดูอะไรนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ใช่ไหมคะมีอยู่3ข้อด้วยกันข้อแรกจะต้องบอกความหมายของงานช่างได้นะคะข้อที่2เด็กๆจะต้องจำแนกประเภทของงานช่างได้ครับครูเล่นเกมใช่ไหมครับครับเล่นไปแล้วลูกเดี๋ยวท้ายชั่วโมงนะคะเรียนเสร็จแล้วครูแนนมีเกมให้เล่นอีกข้อ3นะคะเด็กๆจะต้องเห็นความสำคัญของช่างแต่ละประเภทนี่คือจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นั่นเองต่อไปนะคะอันนี้กิจกรรมนี้ครูแนนให้เล่นไปแล้วเรามาดูความหมายของงานช่างงานช่างหมายถึงอะไรเอ่ยหมายถึงงานประกอบหรือว่าติดตั้งนะคะบำรุงรักษาซ่อมแซมผลิตสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันและก่อสร้างอาคารสถานที่ต่างๆนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูประเภทของงานช่างนะคะมีกี่ประเภทอันนี้คือช่างอะไรเอ่ยเด็กๆช่างอะไรคะรู้จักอุปกรณ์ที่เขาถือ ไฟฟ้าค่ะ เขากำลังถืออะไรลูกด้านส้มๆนี้เรียกว่าอะไรคะไขควง ไขควงเขากำลังซ่อมอะไรเนี่ย
อะไรพังนะเขาต้องมาซ่อมเนี่ยเครื่องซักผ้านะคะซึ่งเครื่องซักผ้าก็เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นประเภทแรกก็คือช่างไฟฟ้านั่นเองเขาก็จะทำงานนะคะเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกหลอดไฟนะคะตามอาคารบ้านเรือนอย่างบ้านนักเรียนเคยไฟดับไหมคะเคยไหมหรือว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าพังเปิดไม่ได้นะคะเราก็จะต้องตามช่างไฟฟ้าใช่ไหมคะมาซ่อมให้นั่นเองนักเรียนซ่อมเองได้ไหมคะไม่ได้ ไม่ได้เพราะว่าอันตรายมากเลยนะคะเสี่ยงกับการโดนไฟช็อตนะคะพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเวลาที่เด็กๆต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าหลอดไฟต่างๆนะต่อไปช่างอะไรเนี่ยช่างอะไรคะช่างซ่อม ช่างอะไรลูกช่างประปาเพราะเราเห็นก๊อกน้ำตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นประแจนี่ที่เขาใช้ในการไขนั่นเองนะคะในการขันน็อตเนาะในการขันพวกน็อตนะคะอันนี้ก็จะทำงานนะคะเกี่ยวกับพวกท่อน้ำก๊อกน้ำเครื่องสุขภัณฑ์ต่างๆก็อย่างเช่นพวกอะไรนะอ่างล้างมือใช่ไหมคะหรือโถส้วมนะคะอันนี้ก็จะเป็นงานของช่างประปานั่นเองนะคะบ้านใครเคยท่อน้ำแตกบ้างเอ่ยเคยไหมคะเคยไหมท่อน้ำที่บ้านเราแตกหรือรั่วซึมเด็กๆต้องสังเกตนะคะถ้าเราเห็นปุ๊บต้องไปตามช่างนะคะให้มาดูให้นะต่อช่างไม้นี่นะคะอุปกรณ์ที่เขาใช้อันนี้เลื่อยอันนี้เด็กๆใช้ได้ไหมเอ่ยเนี่ยเลื่อยได้ไหมคะไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันอันตรายไม่ได้นะคะเพราะเขาเป็นของมีคมนะคะอาจจะเข้ามือเราได้อันนี้คงให้ผู้ใหญ่นะคะใช้ส่วนงานที่เขาทำก็จะเกี่ยวกับการประกอบนะคะหรือติดตั้งพวกหรือซ่อมแซมพวกโต๊ะเก้าอี้เตียงนอนประตูหน้าต่างทั้งหมดเลยนะคะก็จะเป็นงานช่างไม้นั่นเองนะคะโต๊ะเก้าอี้เห็นไหมคะอย่างที่โต๊ะโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะโต๊ะนักเรียนที่หนูนั่งเรียนกันอยู่นะคะก็จะทำมาจากไม้เนาะแล้วเขาก็เอามาทาสีนะคะหรือพวกเตียงนอนนะลองดูเตียงบ้านเราซิเป็นเตียงไม้หรือเปล่านะคะประตูที่เราใช้งานพวกหน้าต่างนะก็จะเป็นของช่างไม้นะคะเป็นงานของช่างไม้ต่อไปเป็นช่างโลหะบ้างนี่ช่างต่อเหล็กที่เขาใช้ป้องกันพวกสะเก็ดตรงนี้นะคะมันอาจจะเข้าตาได้เชื่อมเหล็กนะคะเชื่อมโลหะนะคะก็จะเป็นงานเกี่ยวกับพวกรั้วบ้านนะคะที่เป็นเหล็กหรือว่าพวกชั้นวางของนะที่ทำจากอลูมิเนียมนะคะก็จะเป็นช่างโลหะนั่นเองนะอันนี้เด็กๆทำเองไม่ได้เลยนะคะต่อไปอันนี้เป็นช่างอะไรเอ่ยที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับก่อสร้างอาคารช่างอะไรคะช่างปูนค่ะช่างปูนนะคะสร้างอาคารบ้านเรือนสถานที่ต่างๆนี่ต้องเป็นหน้าที่ของช่างปูนนะคะต่อมาเกี่ยวกับการทาสีตกแต่งอาคารบ้านเรือนให้สวยงามอันนี้เป็นช่างอะไรเอ่ยช่างทาสีค่ะช่างทาสีนะคะต่อไปจบแล้วจบแล้วเราก็จะไปเล่นเกมกันใช่ไหมคะเด็กๆจำได้ไหมเนี่ยว่ามีงานช่างทั้งหมดกี่ประเภทเดี๋ยวเราไปทบทวนความรู้โดยการพาเด็กๆไปเล่นเกมดีกว่านะคะง่ายมากๆเลยเกมเปิดกล่องเปิดแผ่นป้ายปริศนาซึ่งแผ่นป้ายนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5แผ่นป้ายด้วยกันมี5แผ่นป้ายนะคะก็จะเป็นรูปช่างอะไรก็ตามใจเลยค่ะ
ใช่แล้วอ้าวมีแผ่นป้ายมาทั้งหมด5แผ่นป้ายกติกาก็คือให้เด็กนะคะ ช่วยกันเลือกนะว่าเด็กๆจะเปิดแผ่นป้ายไหนจากนั้นนะคะก็จะมีคำถามแล้วก็ให้เด็กๆช่วยกันตอบนะคะถ้าใครตอบถูกจะได้รับข้อละ1 ล้านคะแนนเอาไหมคะ1 ล้านคะแนนได้0เลย ถ้าใครผิดต้องเต้นนะ ถ้าใครตอบผิดต้องเต้นนะท้ายชั่วโมงเดี๋ยวคุณอาจจะมีให้เต้นไก่ย่างอีกแล้วเหรอวันนี้เรามาเลือกกันเลยดีกว่า เอาหมายเลขอะไรดีคะทุกคนเร็วหมายเลข3โอเคไปดูคำถามกันนะคะ หมายเลข3ของเราคืออะไรทาสีผนังบ้านให้สวยงามทาสีผนังบ้านให้สวยงามและมีตัวเลือกมาให้นะคะช่าง A B C ช่างทาสีค่ะตอบข้ออะไรคะ B ทาสีผนังบ้านให้สวยงามต้องเป็นหน้าที่ของช่างช่างทาสีจะถูกหรือเปล่าไปดูกันนะคะถูกต้องรับไป1 คะแนนตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากเลยนะคะช่างไม้กับช่างปูนไม่ใช่นะคะอันนี้ต้องเป็นหน้าที่ของช่างทาสีนั่นเองข้อที่2เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเมื่อกี้เราเลือกหมายเลขอะไรไปหมายเลข2หมายเลข3ค่ะหมายเลข3ทีนี้เหลืออยู่1 2 4 5นะคะเลือกหมายเลขอะไรดีหมายเลข4ค่ะหมายเลข4ส่วนใหญ่บอกหมายเลข4นะคะสีชมพูเลยหวานแหววเลยหมายเลข4ไปดูคำถามการติดตั้งเครื่องสุขภัณฑ์นะคะอันนี้ภาพที่นักเรียนเห็นเป็นภาพอะไรเอ่ยส้วมนี่เป็นงานของช่างอะไรเอ่ยช่างอะไรA ช่างประปา B ช่างไฟฟ้าและ C ช่างไม้A เครื่องบอลเป็นของช่างข้อ A ช่างประปาเป็นคำตอบที่ถูกหรือผิดถูกหรือผิดถูกค่ะถูกต้องค่ะเยี่ยมมากเลยถูกต้องนะคะเป็นงานของช่างประปานั่นเองนะคะเกี่ยวกับพวกการติดตั้งเครื่องสุขภัณฑ์ต่างๆนะคะรวมไปถึงการซ่อมแซมท่อน้ำนะคะที่ชำรุดอันนี้ก็เป็นเป็นงานช่างประปานั่นเองนะคะเด็กๆคนไหนมีเสียงรบกวนปิดไมค์ให้คุณแอนด้วยนะคะเสียงทีวีแทรกเข้ามาค่ะต่อไปเหลือหมายเลข1 2และ5หมายเลข5หรือ2ส่วนใหญ่เลือกหมายเลข5นะคะไม่เป็นไรใจเย็นๆหมายเลข2เดี๋ยวไปแน่นอนนะคะหมายเลข5ติดตั้งประตูหน้าต่างที่ทำจากไม้ติดตั้งประตูหน้าต่างที่ทำจากไม้โอ้โหข้อนี้ง่ายมากเลยง่ายมากๆเลยข้อนี้ข้ออะไรลูกข้อ A ช่างไม้เป็นคำตอบที่ก็เป็น C A
เอ ถูกต้องค่ะข้อต่อไปเลยโอ้เด็กๆเก่งมากเลยนะเนี่ยได้กี่ล้านคะแนนแล้วเนี่ย3 ข้อก็3 ล้านคะแนนแล้วไปดูข้อต่อไป4 ล้านคะแนนนะคะเราจะได้4 ล้านคะแนนหรือเปล่านะ1 เหลือหมายเลข1และหมายเลข2ค่ะ1 2นะโอเคหมายเลข2 เฮ้ยภาพอะไรเอ่ยทารั้วเหล็ก ผ้ารั้วเหล็ก ช่างเหล็ก ผ้ารั้วเหล็กหน้าบ้านชำรุดจะเรียกช่างในข้อใดมาซ่อมแซม ค่าอลูมิเนียม ข้ออะไรคะข้อบีช่างโลหะใช่หรือเปล่า1 2 3ถูกต้องรับไปนะคะรวมเป็น4 ล้านคะแนนเย้ข้อสุดท้ายถ้าข้อนี้เด็กๆตอบถูกจะได้คะแนนรวมกัน5 ล้านคะแนน5 ล้านวอน 5 ล้านบอลเหรอลูก5 ล้านคะแนนนะคะ5 ล้านบาทเหลือหมายเลขเดียวแล้วข้อนี้ไม่ต้องเลือกแล้วนะคะเหลือหมายเลข1หมายเลขสุดท้ายแล้วคำถามก็คืออันนี้เหมือนจะไม่มีอยู่ในสไลด์เมื่อสักครู่ที่ครูแนนสอนแต่ว่าข้อนี้ก็น่าจะตอบได้ไม่ยากนะคะอ่านคำถามพร้อมกันค่ะซ่อมบำรุงรักษาเครื่องยนต์ซ่อมบำรุงรักษาเครื่องยนต์เป็นงานช่างประเภทใดเกี่ยวกับเครื่องยนต์ช่างซ่อมอะไรคะซ่อมรถเครื่องยนต์ช่างซ่อมเครื่องยนต์ช่างซ่อมเครื่องยนต์ค่ะข้ออะไรคะมั่นใจเดี๋ยวก่อนนะข้อนี้เอาให้ชัวร์นะถ้าตอบผิดจะไม่ได้5 ล้านคะแนนเอาให้ชัวร์นะ A B หรือ C เป็นคำตอบถูกค่ะใช่เฉลยก็คือข้อ C นั่นเองช่างซ่อมรถเพราะฉะนั้นตอบถูกหมดเลย5 ข้อรับไป5 ล้านคะแนน5 ล้านคะแนนไปเลยนะคะเล่นเกม5 ข้อนี้เราเหนื่อยกันเลยเนาะเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมเล่นเกม5 ข้อเหนื่อยไหมคะeasy ไม่เหนื่อยเล่นอีกไหมคะใครอยากเล่นเกมอีกหนูอยากเล่นเหรอโอ้โหเดี๋ยวไว้ชั่วโมงหน้าคุณแนนไปหาเกมสนุกมาให้เล่นอีกโอ้มีใครพิมพ์อะไรมานี่คะแนนใช่ไหมคะแนนได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวคุณแนนจะหาเกมสนุกมาให้เด็กๆได้เล่นกันอีกนะคะดีไหมคะดีค่ะเล่นเกมไปด้วยนะคะได้ทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกสนานด้วยนะคะสวัสดีค่ะประธานนี้เมื่อกี้คุณแนนให้เล่นเกมไป2 เกมแล้วนะคะเพื่อนๆเล่นเกมเรียบร้อยแล้วนะคะได้คะแนนกันไปแล้วแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้นะคะยังเหลือเวลาอยู่ครูแนนจะให้นักเรียนทำงานในสมุดพร้อมหรือยังเอ่ยเตรียมสมุดดินสอขึ้นเลยเขียนวันที่แข่งกันใครที่สมุดกับดินสอมาแล้วให้เขียนวันที่แข่งกันตุ๊กโจนะคะไป
เต็มบรรทัดเขียนวันที่ได้เลยนะคะสถิตคุณส่งสติกเกอร์อะไรมา ตอนนี้ให้เขียนวันที่นะคะ เด็กๆเขียนวันที่ได้เลย วันนี้วันจันทร์ วันจันทร์ที่เท่าไหร่ วันนี้วันจันทร์ที่เท่าไหร่คะ27ค่ะ27ค่ะวันที่27นะคะ เดือนธันวาคม พศ 2564 อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วนะคะ นักเรียนที่เพิ่งเข้ามานะสัปดาห์หน้าวันจันทร์เป็นวันหยุดชดเชยนะคะวันขึ้นปีใหม่เพราะฉะนั้นเราจะไม่เจอกัน1 สัปดาห์นะคะสัปดาห์หน้าเราจะไม่เจอกันเขียนวันที่เสร็จแล้วครับครูใครเขียนวันที่เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะเวลาทำงานต้องทำให้เรียบร้อยนะเอาไม้บรรทัดมาขีดเส้นใต้ได้เลยเขียนสวยๆด้วยนะเดี๋ยวครูแนนจะดูว่าใครที่ส่งกันบ้านมาแล้วเขียนลายมือไม่สวยเดี๋ยวจะให้ไปเขียนใหม่แข่งกันนะตอนนี้เขียนวันที่นะคะงานวันนี้ให้นักเรียนทำในชั่วโมงเลยไม่ต้องมีการบ้านนะคะจะได้ยาวไปเที่ยวปีใหม่แล้วก็เผื่อกันด้วยนะมีใครยังเขียนวันที่ไม่เสร็จไหมคะใครยังเขียนวันที่ไม่เสร็จยกมือเลยค่ะหนูยังเขียนยังไม่เสร็จจ้าใครยังเขียนไม่เสร็จนะคะเขียนเสร็จแล้วค่ะขีดเส้นใต้แล้วโอเคเดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่หนึ่งมีเพื่อนบางคนยังเขียนไม่เสร็จตอนนี้นะใครที่เขียนเสร็จแล้วให้คิดงานช่างที่นักเรียนสนใจให้คิดงานช่างที่นักเรียนสนใจมา1 ประเภทที่เรียนไปแล้ววาดรูปใส่ลงไปเลยวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของงานช่างใช่ไหมคะซึ่งมีหลายประเภทเลยแต่ให้นักเรียนเลือกมา1 ประเภทแล้ววาดรูปลงไปวาดรูปเสร็จแล้วเขียนด้วยนะคะว่าเป็นงานอะไรเช่นงานทาสีงานอะไรอีกนะวาดบ้านก็มีงานอะไรอีกจำได้ไหมคะประเภทของงานช่างมีช่างทาสีแล้วมีอะไรอีกช่างประปาค่ะช่างประปาช่างอะไรอีกคะช่างทาสีช่างประปาและช่างอะไรอีกช่างแอร์ได้ครับได้เลยนักเรียนอาจจะยกตัวอย่างนอกเหนือจากที่ครูแนนสอนไปก็ได้นะคะได้หมดเลยนะที่เป็นเกี่ยวกับงานช่างนะคะนี่ครูแนนเอามาเป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูเฉยๆนะคะช่างซ่อมรถได้ค่ะช่างไม้ช่างโลหะช่างอะไรอีกเนาะเยอะแยะสารพัดช่างเลยมวยแต่ทานขนมกันนะทำกันบ้านหรือเปล่าทำงานหรือเปล่าทำงานด้วยนะคุณแนนเห็นบางคนทานแต่ขนมไม่ทำงานเดี๋ยวไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวปิดกล้องเลยพอคุณแนนจับได้ว่าทานแต่ขนมปิดกล้องเลยเดี๋ยวทำเสร็จแล้วคุณแนนจะให้มันนำเสนอด้วยให้แต่ละคนนะคะนำเสนอผลงานของตัวเองพรพนาเลือกได้หรือยังเดี๋ยวเอาเป็นช่างทาสีค่ะช่างทาสีต้องมีอุปกรณ์ด้วยนะคะช่างทาสีเขาต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรสำหรับงานทาสี
เด็กๆใส่อุปกรณ์เหล่านั้นมาด้วยนะคะ ถ้าเป็นช่างไม้ก็จะต้องมีอุปกรณ์อะไร ใส่มาให้ครบเลยไม่รู้เลยว่าถ้ามีวาดรูปค่ะวาดรูปลงไปแล้วก็เขียนว่าเป็นช่างอะไร หนูว่าพ่อหนูเพราะว่าพ่อหนูเป็นช่างซ่อมค่ะ ซ่อมอะไรลูก คุณพ่อเป็นช่างซ่อมอะไรคะ ซ่อมเหล็กค่ะ อ๋อซ่อมเหล็ก แล้วหนูทำเป็นหรือเปล่าหนูเคยช่วยคุณพ่อทำงานหรือเปล่า เคยช่วยคุณพ่อซ่อมอะไรไหมลูก ก็มีบางครั้งที่พ่อช่างใช้หนูเอาของอะไรอะค่ะ โหแสดงว่าหนูต้องรู้จักอุปกรณ์เป็นอย่างดีแน่เลยค่ะช่วยคุณพ่อหยิบอุปกรณ์ได้พ่อหนูชอบใช้ค้อนมากเลยค่ะ ชอบใช้ค้อนโอ้ค้อนนี่เขาเอาไว้ทำอะไรนะ ทุบค่ะ ทุบอะไร ตะปูค่ะ ตอกเราเรียกตอกใช่ไหมคะไว้ตอกตะปูแต่เวลาใช้งานต้องระวังนะคะ ถ้าตอกโดนมือเนี่ย นิ้วหายไปเลยนะ นิ้วถลอกเลย ใช่หนูไปทำงานอยู่ค่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็จะกลับมาหนูอันนี้หนูใช้เครื่องแม่เรียนส่วนข้างท้ายหนูดูการ์ตูนไม่สน ดูการ์ตูนเหรอ พี่อยู่โรงเรียนวัดกลางคลอง4หรือ ไม่ใช่ค่ะพี่ชายค่ะจบป .6 แล้ว นี่ค่ะ นั่งดูการ์ตูนอยู่ข้างหนู โอ้แสดงว่าพี่ทำการบ้านเสร็จแล้วใช่ไหมพี่ถึงดูการ์ตูน ใครที่จะดูการ์ตูนต้องเคลียร์กันบ้านทำการบ้านให้เสร็จก่อนนะคะ พี่จบป .6 แล้วค่ะ ทำไปคุยไปนะ ใครยังเลือกไม่ได้ว่าตัวเองจะเลือกช่างอะไรมาดี มีเยอะแยะเลยหลายประเภทเลยนะคะ งานช่าง เลือกมาแค่1 งาน หนูระบายสีหนูทาบ้านทาสีบ้าน ช่างทาสีจ้ะ หนูจะว่าช่างปลอปลาค่ะ ได้ค่ะพอดวาดอะไรครับ ช่างซ่อมรถครับ ช่างซ่อมรถอนภัสวาดอะไรอนภัสสถิตคุณวาดอะไรครับ ช่างทาสีครับ ช่างทาสี อย่าลืมใส่อุปกรณ์ที่เขาต้องใช้ด้วยนะในงานช่างของเขานะคะ เอาให้เพื่อนเห็นรูปภาพแล้วเดาได้เลยว่าเป็นช่างอะไร ระบายสีนะ เดี๋ยวคุณแม่จะให้ระบายด้วยค่ะ หนูที่ใช้ชื่อภาษาอังกฤษ DGI นะคะDGJ หนูชื่ออะไรคะ คุณครูค่ะต้องเขียนโจทย์ไหมคะ ไม่เขียนค่ะ หนูใส่มาเลยว่าเป็นช่างอะไร ช่างทาสี ช่างประปาของใครเอ่ย โชว์ให้คุณแอนดูชื่ออะไรคะบอกชื่อมาเลย มนตรีครับ มนตรีแซ่แต้ใช่ไหม ใช่ครับ ส่งงานตลอดนะคะ แต่ครูแนนยังจำหน้าไม่ได้เลย คุณครูครับ บอกชื่อแล้วจำได้ค่ะ คุณครูทาสีไหมครับ ระบายสีด้วยค่ะอนภัสระบายสีมนตรีทำงานอยู่กับใคร สันติภาพจิตติพันธ์ สันติภาพ2 สีมนตรีแซ่แต้แล้วสันติภาพทำอะไรอยู่ครับสันติภาพนั่งทำอะไรอยู่
เคอ่ะทำให้เสร็จหนูที่ ครูขาหนูเขียนช่างทาสีเขียนแค่ช่างทา อันนี้วาดให้น้องเหรอลูกที่ใช้ชื่อสรศักดิ์หนูวาดให้น้องเหรอให้น้องวาดเหรอลูกใช่เปล่าน้องชื่ออะไรนะน้องหนูชื่ออะไรนะเปิดไมค์เปิดไมค์ ค่ะ มาคุยกับครูเร็ว ชื่ออะไรนะหนูชื่ออะไรนะ ครูคะหนูเขียนบอกว่าช่างปลอปลาแล้วค่ะว่า วันนี้พาค่ะ บันพาค่ะ ค่ะ ครูขา มีตัวช่วยแอบมีตัวช่วยด้วยนะ ไม่ค่ะ ใช้งานพี่เลยเหรอ ใช่ค่ะก็ไม่ดีอะค่ะ เหรอโอ้ ครูขา ค่ะ เสร็จแล้ว เขียนช่างทาสีเขียนให้ช่างทาสีเฉยๆใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ใครทำเสร็จเรียบร้อยระบายสีเลย ครูอยู่โรงเรียนเหรอคะ ใช่ค่ะ ไม่อยู่ คุณแนนเข้าโรงเรียนทุกวันเลยค่ะ แกน้ำตาลแล้วเรียนอยู่ ใครใกล้เสร็จแล้ว หนูกำลังระบายสีค่ะ โอเคเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเราก็ไม่มีการบ้านนะคะ สัปดาห์หน้าเราก็ได้พักอีกนะวันจันทร์เราหยุดนะคะเราหยุดชดเชยก็ไม่ได้เจอกันก็ให้นักเรียนไป ครูขา พัก ห ผ่ นู อน เขีย นะ น คะ ช่างทาสีเหลืองให้ช่างทาสีเฉยๆใช่ไหมคะอย่าง ใช่ นี้ ค่ะ ค่ะ เจ็ดจ้ะ ให้เขียนภาษาไทยด้วยไหมคะ ภาษาไทยค่ะ ภาษาไทยช่างอะไร เขียนไปเลย เขียนค่ะเขียนแค่ชอช้างสระอาไม่เอกงองูทศหารสระนะแล้วก็ซอเสือสระอีแค่นี้ใช่ไหมคะ ใช่ถูกต้องค่ะ ถูกต้องสะกดถูกแล้วค่ะสะกดถูกแล้วค่ะ ระบายสีแล้วขีดเส้นใต้เลย เดี๋ยวคุณแนนให้ถ่ายรูปส่งมาในไลน์นะคะ ส่งเข้ามาในไลน์ป.1 งานครั้งนี้จะเป็นงานครั้งที่เท่าไหร่เอ่ยงานครั้งที่7นะคะ เป็นงานครั้งที่7เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วไม่มีการบ้านเนาะสัปดาห์ที่แล้วคุณแนนบอกว่าไม่มีการบ้านแต่ว่าให้นักเรียนไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านงานสัปดาห์นี้จะเป็นงานครั้งที่7แล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อใส่ด้วยนะคะ เวลาหนูถ่ายรูปมาจะได้รู้ว่าเป็นของใครเป็นงานใครนะเด็กๆทำเสร็จแล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะด้วยคุณแนนจะได้เช็คให้ใครส่งมาได้คะแนนเต็มหมดทุกคนเลยคุณครูครับเขียนชื่อเสร็จขอออกเป็นระบายสีนะคะ ได้ครับได้ครับ ครูขา ค่ะ ครูขาหนูระบายสีเสร็จแล้วค่ะทำอะไรเสร็จแล้ว ระบายสีเสร็จแล้ว เดี๋ยวถ้าใครทำเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปส่งมาในไลน์ได้เลยค่ะ ถ่ายรูปส่งมาในไลน์แล้วออกจากกลุ่มได้เลยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณครูสวัสดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
เสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวใครเสร็จแล้วนะคะ ออกจากห้องเรียนได้เลยแล้วถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ ออกแล้วนะคะ ออกได้เลยค่ะทำเสร็จแล้วออกจากห้องเรียนได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะคุณครู ค่ะ สวัสดี เห็นแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันปีหน้าเลย คุณครูครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันปีหน้านะคะ เจอกันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค เดี๋ยวครูแนนกดบันทึกก่อน